แต่ฉันชอบตรงว่าอ้วนๆนะพี่ยาวๆไม่อร่อยคนบอกมาเราอ้าวนี่ตกลงไม่เอานะแล้วมันถอยมาทำไมไม่รู้อะไม่รู้แต่ฉันชอบมันอ้วนยาวๆว่าเราขนาดเราเพาะเองมันยังไม่อ้วนขนาดนี้เลยจะปล่อยมันทำไมล่ะมันเป็นที่ถั่วเป็นที่ถั่วพี่เป็นที่ถั่วแล้วนะสมัยโบราณถั่วมันก็อ้วนอยู่แล้วมันเป็นที่เม็ดถั่วเม็ดถั่วดีกับไม่ดีนะเม็ดถั่วเม็ดใหญ่เม็ดเล็กทางแกงกันไม่โค้งหมูเรื่องไหมไม่หวานให้เค็มไหมจ๊ะเห็นไหมผัดสองมือแหละอันนี้ของหมูป่ะใช่ค่ะเฮ้ยกินแล้วไงเขารู้เรื่องแล้วกินนะอะไรลูกอาจารย์วางก็เลยลูกวางคนก็ได้แต่วางไว้เนี่ยรับตังค์ดี120ลูกน้องกล้วยน้ำว้าไหมหวีใหญ่ๆเลยเอาเหรียญ15 บาทนะไหมเขาให้ต้องกล้วยน้ำว้าไหมจ้าเหรียญ15 บาทเนี่ยถ้าสุกๆก็ไม่ถึงสุกๆบาทพอสุกๆเหรียญ10 บาท15นี่เหรอมันเดี๋ยวมันเข้าเอามาได้ลำคล้ายๆเอาไปเรียนทานกำลังหันมองเจ้าค่ะเอาหวานเอาเค็มแล้วหวานอย่างเดียวนะอุ้ยไม่กลัวเสียชื่อเสียงเนี่ยเดี๋ยวลุงซื้อไปฝากอาม่ากันไม่กลัวไทยเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็แอนหมดให้ด้วยนะลงแล้วเนี่ยขวัญถามว่าถามขวัญว่ามีไปไหนบ้างเมื่อเช้านี่ฉันมาฝันยังไม่มาเลยเยอะยังไม่รู้เหรอทำลูกมันผัดโอเคแต่ทุกคนนะไปยุ่งกับมันทำไมของฉันยังไม่ปล่อยให้กินแล้วทีนี้เขารักเขาแหม่กินเขาอีพาไปนั่นไปไหนเลยไหนเลยเดี๋ยวใส่ก็ไปแล้วคุณเดี๋ยวน้องเปล่าให้เขาให้คุณนุ่นดีนะคะ ให้หวานให้เค็มหนึ่งเรื่องน้องจ๋าได้แล้วลูกน้อง
จ้าเอามาหมดกิน ไปกินนะไปกินไปเลย แข่งมาก้อนใหญ่นี่ นี่ยังบอกว่าอยากจะเถอะคงๆไปต้องไปถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่หรือเปล่านอนที่ไหนนะ ลงมาในสวนเนี่ยมันเลยค้าง ขอบคุณจ้ะเรียบร้อยเดี๋ยวถามอยากจะถามว่ามีบางอย่างที่โดน ซื้อผักบุ้งไหมเจ๊ขายอ่ะมีคนแล้วขายกินข้าวไม่กินแป๊บที่ถูกเหรอที่ถูกเหรอเขาบอกว่าเอาหูแล้วจริงๆเขาบอกว่าหูโล่งเขาเอาหูไม่แบ่งกันไม่ได้เลยลูกที่ถ่ายไว้มีอะไรครับ ออกกัดอะไรดีปะออกกระเป๋ก็ได้ดีจัง แล้วแต่ป้าอิ่มเลยเป็ดกับหมูกรอบแล้วเจ๊แม่มา ไม่เอามีข้าวกิน แล้วเอากลับไหม น่าจะพอเป้มันแอบอยู่ที่โจ๊กมาวางไว้ไงเป้นั่นก็มันก็จะมีแหละเป้นั่นแหละที่ไปออกไปมันก็ไม่บอกจ้าไข่นะกินข้าวขายเก่ง